หลังจากที่วางระบบท่อเสร็จนะครับเขาก็จะปิดทับด้วยเกรดหินก่อน1ชั้นนะครับก่อนที่จะเทดินกลบทับอีกรอบหนึ่งที่เห็นด้านหน้าก็เป็นท่อน้ำนะครับที่จะต่อเข้าไปในตัวบ้านโกโก้เด้ล็อกหัวบล็อกหัวเชาวลุมนะครับตัวที่โกโก้บอกจะตัวเป็นอะไรทั้งหมดวันนี้いやまだนี่ก็ฮานาชิแสดงว่า話はありがとうとりあえずสวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านผมในเมืองนิชิวากินะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่บริษัทติดตั้งระบบท่อน้ำทิ้งน้ำเสียท่ออุจจาระซึ่งเป็นท่อเดียวกันนะครับเพื่อส่งไปบำบัดที่ศูนย์บำบัดขั้นตอนการเริ่มต้นก็จะมีการเริ่มขุดดินก่อนนะครับเพื่อวางระบบท่อซึ่งระบบท่อตรงนี้มีความสำคัญมากเป็นท่อที่จะลำเลียงของเสียสู่ท่อใหญ่นะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าก็คือท่อตรงนี้นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่ส่วนท่อที่ระบายของเสียออกจากบ้านท่อจะเล็กกว่านะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูที่มือผมนะครับเนี่ยครับประมาณนี้ซึ่งการวางระบบตรงนี้จะต้องเป็นช่างที่มีใบลายเส้นมีความรู้เกี่ยวกับระบบงานท่อโดยตรงนะครับเพราะว่าการวางระดับนั้นมีความสำคัญมากความสูงความต่ำวางไม่ถูกเดี๋ยวน้ำก็ไม่ไหลลงท่อนะครับคนจะทำได้ก็ต้องเป็นบริษัทที่มีใบลายเส้นประกอบการในการวางระบบท่อน้ำทิ้งน้ำเสียออกจากบ้านนะครับฝั่งนี้ก็เป็นสวนผักไทยของผมนะครับนี่คือความภาคภูมิใจของผมในการทำสวนผักขอโปรโมทอีกรอบนึงครับนี่ต้นตะไคร้กำลังสวยงามต้นพริกก็กำลังออกดอกออกผลผลิตให้ผมอย่างสวยงามครับดูต้นนี้เดี๋ยวให้เวลาความเป็นส่วนตัวกับนายช่างชาวญี่ปุ่นติดตั้งระบบท่อนะครับเพราะว่าดูแล้วเขาต้องตั้งใจทำงานแบบคนเดียวนะครับ ถามเมื่อกี้ว่ามาคนเดียวเขาบอกว่าครับตอนนี้แรงงานฝีมือแบบนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มหายากนะครับโดยเฉพาะแรงงานฝีมือเกี่ยวกับการก่อสร้างดังนั้นที่ประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นชาวปากีสถานศรีลังกาเนปาลแล้วก็อินเดียนะครับหลั่งไหลเข้ามาทำงานก่อสร้างที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะมากในความรู้สึกลึกๆผมก็อยากจะให้คนญี่ปุ่นมารีโนเวทมาทำบ้านให้ผมแบบนี้จะดีที่สุดผมไม่ต้องการชาวอินเดียหรือว่าชาวต่างชาติมาทำให้ผมนะครับผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่มั่นใจในคุณภาพของการทำงานนะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นทำเนี่ยคุณภาพ 100% เต็มแน่นอนสำหรับคนที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วมีใบลายเส้นแบบมืออาชีพแบบนี้ไว้ใจได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาทำงานไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันนี้เขาทำเสร็จระดับไหนผมก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตไปวางแผนในการวางระบบท่อเข้าสู่ภายในตัวบ้านนะครับ I found your note in the drawer next to the old train pass. Rain on the kitchen glass and the kettle going soft. You wore that blue wool coat
when the summer broke in two. I still see your hands on the door before you left. And I kept the hallway light, like you might come back home. Kept your mug by the sink, kept that same old phone. Borrowed summer, stay a while. Borrowed summer, make me smile. I can't hold you, but I can try. Borrowed summer in my chest. Borrowed summer, what comes next? Hold me gentle one more time. Now the shops all look the same, but the signs have changed. And the bakery on the corner still smells like Sunday rain. I drive past your old street with the windows down. Hear you laugh in the backseat when the whole world spun around. And I kept the hallway light, like you might come back home. Kept your coat on the chair, kept that same old phone. Borrowed summer, stay a while. Borrowed summer, make me smile. I can't hold you, but I can try. Borrowed summer in my chest. Borrowed summer, what comes next? Hold me gentle one more time. If love is just a season, then I knew you in the glow. We were young in the mirror with nowhere left to go. Now the room is full of shadows, but your name still fits the air. ตอนนี้ผมก็ประชุมวางแผนในการวางระบบท่อน้ำทิ้งน้ำเสีย จากตัวบ้านสู่ท่อหลักกับนายช่างชาวญี่ปุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนจากนี้ก็รอและก็รอให้ทีมนายช่างทำงานสำเร็จ พอสำเร็จผมก็จะปิดทับหน้าดินส่วนนี้ด้วยหินอีกทีหนึงนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มรีโนเวทภายในตัวโรงงานแล้วก็บ้านหลังเล็กก่อนนะครับ ส่วนบ้านหลังใหญ่ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะก็ต้องรอหลังจากที่รีโนเวทโรงงานเสร็จแล้วก็บ้านหลังเล็กที่ผมจะเข้าอยู่ก่อนนะครับวันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับอุณหภูมิอยู่ที่35องศา หลังจากที่ผมวางแผนกับนายช่างชาวญี่ปุ่นเสร็จนะครับ เขาก็จะทำการมาร์กจุดด้วยสเปรย์พ่นสีนะครับ เพื่อวางท่อเมนหลักก่อนแล้วก็ต่อท่อแยกเข้าสู่ภายในตัวบ้านแล้วก็โรงงานโซนนี้ก็วางท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไล่ระดับ จากต่ำขึ้นมาสูงนะครับนะตอนนี้ก็ท่อสูงเกือบจะพ้นพื้นดินนะครับ ไม่รู้ว่า
วางไปจนถึงตัวบ้านและโรงงาน ท่อจะโผล่จากพื้นดินมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นดูอีกทีนึงครับถ้าโผล่ขึ้นมาเนี่ยงานงอกนั่นหมายถึงว่าผมต้องถมหินสูงขึ้นกว่าตัวท่อนะครับผมชอบการทำงานกับนายช่างชาวญี่ปุ่นนะครับเขาทำงานชัดเจนมากแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ยอันไหนดีไม่ดีเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราตลอดนะครับ เมื่อกี้ก็แนะนำผมแต่ละจุดนะครับทำแบบนี้มันจะแพงทำแบบนี้จะถูกกว่าอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำหลายจุดมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจกับการทำงานกับนายช่างชาวญี่ปุ่นนะครับวันนี้เขาก็มาร์กจุดที่ผมได้บอกไว้ว่าท่อน้ำจะออกตรงไหนท่ออุจจาระจะอยู่โซนไหนบ้างครับณตอนนี้โซนที่เขากำลังมาร์กอยู่เป็นโซนที่ผมจะทำบ้านหลังเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งหลังแล้วก็อ่างน้ำออนเซ็นแบบเท่ๆนะครับไว้ชวนสาวญี่ปุ่นมาลงอ่าง มันก็เป็นความสุขของหนุ่มไทยนะครับที่ได้ใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นหนุ่มๆที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องอิจฉานะครับ เพราะว่าชีวิตคนเราอายุไม่ถึง100 ปีนะครับอะไรที่มันมีความสุขและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและตัวเราด้วยนะครับทำไปเลยนะครับหลายๆคนชอบออกมาคอมเมนต์ทำคลิปตาม TikTok เห็นเยอะมากนะครับบ่นว่าญี่ปุ่นอย่างงู้นอย่างนี้ญี่ปุ่นไม่ดีทำงานโหดลำบากชีวิตแย่อย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขามาทำคลิปบ่นทำไมนะครับถ้าคุณไม่มีความสุขอ่ะคุณก็ย้ายออกไปหาที่ที่คุณอยู่แล้วมีความสุขใช่ไหมครับมานั่งบ่นเสียเวลาทำไมบางคนบอกบ่นอยู่มา9 ปี10 ปีเบื่ออยากจะย้ายหนีไปนู่นไปนี่ไปเลยครับไม่ต้องอยู่นะครับทุกที่ในโลกใบนี้นะครับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าแต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดการปรับตัวการเรียนรู้ที่จะอยู่ให้มีความสุขมันอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับใครบอกคำเดียวว่าชีวิตผมในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีความสุขและผมจะตั้งใจทำงานเสียภาษีให้รัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อให้เขาออกวีซ่าให้ผมได้อยู่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปนะครับอยากเป็นคนดีของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คนดีของประเทศไทยด้วยเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีเยอะนะครับผมไม่อยากจะให้คนญี่ปุ่นมองว่าคนไทยนิสัยไม่ดีผมก็จะตั้งใจทำงานจ่ายภาษี จ่ายทุกอย่างที่เขาบังคับให้จ่ายนะครับให้มันรู้ไปว่าเราคนไทยนั้นก็มีความซื่อสัตย์สุจริตและก็ทำงานเพื่อประเทศญี่ปุ่นจ่ายภาษีให้กับประเทศญี่ปุ่นเวลาส่งเงินกลับก็ส่งเงินเข้าประเทศไทยใช่ไหมครับก็สร้างรายได้ให้ทั้ง2 ประเทศก็เป็นสิ่งที่ผมแอบภูมิใจเล็กๆนะครับสำหรับคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวขอตัวเข้าไปเก็บของภายในโรงงานนะครับเพราะว่านายช่างเขาบอกว่าต้องขนของย้ายที่เพื่อที่จะได้วางระบบท่อเข้าสู่ตัวโรงงานได้นะครับผมต้องการให้เขาทำงานเสร็จก่อนวันที่13 สิงหาคมนะครับเพราะว่าวันที่13 สิงหาคมผมจะพาน้องนักมวยไทยเดินทางมาที่นี่เพื่อที่เทพื้นปูนภายในโรงงานให้เสร็จนะครับดังนั้นวันนี้งานของผมก็คือย้ายของภายในโรงงานออกจากพื้นที่ที่เขาจะวางท่อก่อนก็คือผนังด้านนี้นะครับผนังด้านนี้ซึ่งมีของวางค่อนข้างเยอะถ้าพร้อมแล้วไปช่วยผมขนของนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงนะครับนายช่างชาวญี่ปุ่นขออนุญาตไปกินข้าวแต่ผมไม่ได้ซื้อข้าวมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยงานต่อนะครับช่วงนี้ผมกำลังลดน้ำหนักนี่คือความคืบหน้าช่วงเช้านะครับรีวิวอีกรอบหนึ่งวางท่อมาได้ถึงจุดนี้นะครับแล้วก็จะต่อยาวไปจนถึงด้านหน้าของแมคโครนะครับวันนี้น่าจะเสร็จสำหรับการวางท่อเมนหลักถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันนี้เขาก็ใช้บริการรถแมคโครขนาดเล็กนะครับน่ารักมุ้งมิ้งเลยทีเดียว เห็นแล้วอยากจะถอยมาไว้สักคันหนึ่งนะฮะมองมาด้านนี้ก็สงสารน้องมิเนียนของผมนะครับยังตากแดดตากฝนตากลมอยู่ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้เขาอยู่ฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นก็ร้อนนะครับนี่คือเครื่องดื่มที่ผมชอบมากโซดานะครับแล้วก็วิตามินซีเลมอนแบบ 100% แบบเปรี้ยวจี๊ดนะก็จะนำโซดานะครับใส่น้ำแข็งจากนั้นผมก็จะนำวิตามินซีนะครับใส่เข้าไปเพื่อให้เขามีความเปรี้ยวจริงๆใช้เลมอนก็คือมะนาวบีบใส่ก็จะอร่อยมากวันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ในการตัดมะนาวนะครับก็ซื้อวิตามินซีมาใส่ซึ่งก็ใช้ได้นะครับดื่มแล้วสดชื่นรู้สึกดีนะครับใครไม่เชื่อลองทำดูได้นะครับก็คือกินแล้วไม่อ้วนแน่นอนเพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะครับเป็นโซดาที่เป็นโซดาจริงๆแล้วก็ผสมวิตามินซีที่เป็นวิตามินซีแบบเลมอนจริงๆไม่ผสมน้ำตาลนะครับคุณก็จะสัมผัสได้ถึงความสดชื่นในฤดูร้อนของญี่ปุ่นอูมามิไม่เชื่อลองทำดูนะครับช่วงบ่ายนายช่างชาวญี่ปุ่นก็เดินหน้าต่อนะครับเขาก็จะขุดดินเพื่อวางท่อตามแนวทางที่ผมได้แจ้งไว้นะครับตามนี้นี่คือจุดที่ผมได้แจ้งเข้าไปว่าจะมีท่อย่อยออกจากตัวโรงงานกี่ท่อนะครับก็จะเป็นท่อของน้ำเสียจากห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็ห้องส้วมนะครับโซนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวเป็นโซนท่อน้ำทิ้งจากห้องครัวนะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าโซนนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังแล้วก็อ่างน้ำออนเซ็นนะครับที่ผมจะทำอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์หลังๆเลยนะครับหลังจากที่รีโนเวทบ้านเสร็จโซนนี้ก็จะเป็นโซนของท่อขี้นะครับเขาก็วางท่อไว้ตรงนี้ละก็จะทำการติดตั้งหลังจากที่เขาขุดดินวางท่อเมนหลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนหน้าที่ของผมก็นี่ครับตอนนี้ผมก็ทยอยเก็บของออกไปได้เป็นบางส่วนนะครับเขาขอให้ผมเคลียร์พื้นที่โซนที่ผมจะทำห้องน้ำแล้วก็ห้องส้วมเคลียร์ของตรงนี้ออกให้หมดนะครับแล้วก็โซนตรงเคาน์เตอร์ร้านอาหารเคาน์เตอร์บาร์นะครับที่ผมจะทำที่ทำกับข้าวตรงนี้ก็จะต้องเคลียร์ออกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวโซนนี้ก็จะรอให้น้องๆทีมงานครูมวยไทยเดินทางมาวันที่13นะครับทำการขนย้ายอีกทีหนึ่งวันนี้ผมก็จะพยายามทำในโซนที่ผมสามารถทำได้นะครับของบางชิ้นมันยกคนเดียวไม่ได้ ค่อนข้างจะหนักนะครับจะพยายามลากๆถูๆไปนะครับ
ตอนนี้ภารกิจแรกของผมก็เสร็จสิ้นนะครับ คือการขนย้ายสิ่งของเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้กับนายช่างชาวญี่ปุ่น วางระบบท่อน้ำทิ้ง ตรงจุดเคาน์เตอร์ด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ ตรงจุดนี้ผมจะทำเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ที่ทำกับข้าว ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นห้องส้วมห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เบื้องต้นอย่างที่ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วผมจะลองทำยิมมวยไทยก่อนนะครับ ก็จะรักษาพื้นที่ให้โล่งๆก่อน แล้วก็อาจจะมีคาเฟ่ขนาดเล็กในยิมนะครับ ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับโซนนี้จะเป็นคาเฟ่ขนาดเล็กโซนด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ของการฝึกซ้อมยิมมวยไทยนะครับ อาจจะมีเวทีขนาดเล็กแล้วก็กระสอบทรายแต่เบื้องต้นผมจะไม่ทำเวทีนะครับจะให้ซ้อมแบบธรรมดาไปก่อน เพื่อทดสอบระบบว่าจะมีการร้องเรียนจากผู้ที่อยู่อาศัยแถวนี้หรือเปล่าถ้ามีการร้องเรียนเรื่องเสียงก็ต้องหยุดทำการสร้างยิมนะครับ หยุดทำการบริการยิมใช่ไหมครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเราต้องเคารพผู้ที่อยู่อาศัยก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ทำได้เพียงแต่ชาเลนจ์ดูนะครับลองทำดูก็หวังว่าจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าเราจะเปิดเฉพาะช่วงตอนเย็นตอนเช้าก็อาจจะเป็น personal training ซึ่งเสียงอาจจะไม่ดังมากเท่าไหร่แต่ถ้าตอนเย็นเราก็อาจจะเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับแค่นี้เดี๋ยวจะลองทำดูก่อนถ้าทำแล้วไม่มีปัญหาก็ลุยนะครับถ้าทำแล้วมีลูกค้าเยอะมากเราก็ต้องหาสถานที่ในเมืองนิชิวากิสำหรับเช่าและทำยิมตรงจุดที่ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนะครับแต่ถ้าทำแล้วลูกค้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียงด้วยก็หยุดนะครับหรือว่าถ้าทำแล้วลูกค้าไม่มีหรือว่ามีน้อยมากก็ต้องหยุดนะครับถึงแม้ว่าเรื่องเสียงจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าการทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างคือการทดลองนะครับในแต่ละจุดซึ่งในเมืองนิชิวากิเต็มไปด้วยโรงงานนะครับโรงงานเยอะมากและผู้คนแถวนี้ก็ค่อนข้างจะยังอาศัยอยู่หนาแน่นนะครับจึงเป็นโอกาสที่ผมจะลองทำยิมดูนะครับถ้าไปไม่ไหวก็ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นร้านคาเฟ่แนว Japanese Vintage ครับเพราะด้านนอกมันวินเทจอยู่แล้วด้านในก็ต้องออกแบบให้มันกลมกลืนกับด้านนอกให้เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นแบบวินเทจนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลคือความฝัน ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่เส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่นี้คือเส้นทางที่พาผมไปสู่จุดเป้าหมายที่ผมได้วางไว้นั่นก็คือความฝันมีคาเฟ่ผสมกับยิมมวยไทยนะครับก็จะเป็นยิมมวยไทยแนววินเทจผสมกับคาเฟ่วินเทจก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่หลงมาชมคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ 60,000 ซับแล้วตั้งเป้าว่าปีนี้อยากจะได้สัก 60,000 ซับก็ดีใจแล้วครับสำหรับช่องเล็กๆอย่างผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำคอนเทนต์ลงช่องเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่งก็อัปโหลดแค่1 คลิปอะไรประมาณนี้นะครับก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมได้นะครับสำหรับการรีโนเวทบ้านอายุ100 ปีที่เมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ทีมนายช่างก็นั่งพักผ่อนครับตอนนี้ผมขอนอนพักผ่อนสัก1 ชั่วโมงครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามาขับรถมาก็เหนื่อยมากเดี๋ยวจะขอนอนพักสัก1 งีบจากนั้นก็เดี๋ยวจะไปลุยด้านนอกต่อนะครับหลังจากที่วางระบบท่อเสร็จนะครับเขาก็จะปิดทับด้วยเกรดหินก่อน1 ชั้นนะครับก่อนที่จะเทดินกลบทับอีกรอบหนึ่งที่เห็นด้านหน้าก็เป็นท่อน้ำนะครับที่จะต่อเข้าไปในตัวบ้านผมก็ให้เขาวางตรงจุดที่หน้าสวนผม1 ตัวนะครับจากนั้นที่หลังรถอีก1 ตัวนะครับด้านหน้าแต่ไม่ได้อยู่ในสัญญาการจ้างดังนั้นผมจะต้องมาทำเองนะสำหรับการเดินท่อไปตรงจุดที่ลานจอดรถเพื่อใช้น้ำในการล้างรถตรงจุดนี้อยู่ในสัญญาที่เราจ้างเขามาทำนะครับเขาก็จะวางหัวก๊อกน้ำตรงนี้ผม1 จุดแล้วก็ตรงด้านหน้าของโรงงานอีก1 จุดนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วผมก็เก็บผลผลิตของต้นแตงกวาญี่ปุ่นไปนะครับ สัปดาห์นี้แค่1 สัปดาห์เขาก็โตอีกแล้วครับนี่ครับ ลูกขนาดนี้ลักษณะแบบนี้ผิวตะปุ่มตะปำต้องบอกได้ว่าต้องบอกเลยว่านะครับ ต้องบอกเลยว่ารสชาติอูมามิสุดๆนะครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการเก็บเขาไปกินจิ้มกับน้ำพริกกะปิ แต่ไม่มีน้ำพริกกะปินะครับกินสดๆก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บก่อนนะครับจริงๆถ้าทำที่ให้เขาดีๆเนี่ยผลผลิตก็จะออกมาเยอะมากกว่านี้นะครับ ลูกเล็กออกมาเยอะพอสมควรก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวดูโซนอื่นลูกนี้ใหญ่เกินไป เก็บช้านะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าผิวยังตะปุ่มตะปำด้านในก็ยังอร่อยอยู่เพราะคราวที่แล้วผมเก็บไปลูกก็ใหญ่กว่านี้ก็ยังรสชาติอร่อยนะครับโซนนี้ยังออกเป็นลูกเล็กๆนะครับน่าจะสัปดาห์หน้านะครับนี่ครับอันนี้ก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะใหญ่กว่านี้หรืออาจจะเกินพิกัดก็ได้นะเพราะลูกตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเก็บอีกหลายลูกนะครับอีกหลายลูกที่ยังโตไม่เยอะวันนี้ก็น่าจะมีประมาณ2 ลูกสำหรับแตงกวานะครับปีหน้าครับปีหน้าผมจะปลูกแบบมืออาชีพเลยจะให้ได้ผลผลิตเยอะกว่านี้สำหรับแตงกวาญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพืชผักที่ผมชอบมากๆนะตอนนี้ทีมนายช่างก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยการกลบเอาดินกลบตรงท่อที่เขาขุดขึ้นมานะครับตอนนี้ก็โซนด้านหน้าก็น่าจะเสร็จนะครับอีก1 คนก็กำลังวางระบบท่อน้ำดีนะครับส่วนอีก1 คนก็นำเกรดหินไปกบทับก่อนจากนั้นก็ปิดทับด้วยดินที่เขาขุดขึ้นมาณเวลานี้ดินก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะใช้กลบหมดหรือเปล่านะครับถ้าบางส่วนที่เหลือก็น่าจะเอาไปปิดทับตรงส่วนต้นไม้หรือว่าเอามาเก็บไว้ตรงสวนผักไทยของผมนะครับเพื่อที่ปีหน้าก็จะได้ใช้ดินในการทำเกษตรต่อไปผลผลิตแตงกวาสัปดาห์นี้ก็ได้มา5 ลูกนะครับลูกไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ความอร่อยไม่เป็นสองรองใครสำหรับแตงกวาที่เมืองนิชิวากิสวนของผมเองนะครับ โปรโมทนิดนึงอร่อยจริงๆนะครับนี่ครับเขาก็จะปิดทับด้วยเกรดหินก่อนจากนั้นก็ใช้ดินที่ขุดออกมาปิดทับอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้ก็6 โมงนะครับ ทีมช่างก็เคลียร์ของเก็บขึ้นรถกลับบ้านไปละก็เหลือแต่แมคโครตัวน้อยแล้วก็รถขนหินขนาดเล็กวันนี้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทำงานตามที่ผมคาดหวังไว้นะครับไม่เสร็จทำงานได้ครึ่งหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคนะวันพรุ่งนี้เขาจะเดินทางมาทำให้ผมอีก1 วันก็น่าจะเสร็จจากนั้นเขาก็จะวางระบบท่อเข้าสู่ตัวบ้านนะครับตรงห้องน้ำตรงแผนที่ผมวางไว้และผมก็จะเดินทางเข้ามาตรวจสอบตรวจรับงานหลังจากที่ทางเทศบาลนะครับเขาเข้ามาตรวจสอบว่าระบบท่อน้ำทิ้งได้มาตรฐานแล้วก็มีการระบายที่ดีเยี่ยมนะครับถ้าไม่ผ่านก็ต้องรื้อทำใหม่นี่คือระบบของญี่ปุ่นนะครับก่อนที่จะมีการตรวจสอบโดยเทศบาลผมก็ห้ามต่อเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นนี่คือกฎต้องรอให้ทางเทศบาลเซ็นอนุมัติว่าระบบท่อน้ำเสียท่อน้ำทิ้งได้มาตรฐานถึงจะเริ่มรีโนเวทได้นะครับนี่คือผลงานของทีมช่างชาวญี่ปุ่นทั้งหมด2 ท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำงานได้อย่างสวยงามขุดดินขึ้นมาวางท่อและกบทับด้วยหินนะครับหินขนาดเล็กนะครับเศษหินเล็กๆจากนั้นก็เอาดินกบทับอีกรอบหนึ่งก็สวยงามอย่างที่เห็นนะสวยงามมากถือว่าเป็นการทำงานที่เรียบร้อยสวยงามไม่มีทิฏฐิคะแนนเต็ม10ผมให้10นะครับสำหรับการทำงานของทีมช่างชาวญี่ปุ่นผมประทับใจตั้งแต่เขาสร้างบ้านให้ผมที่จังหวัดโอซาก้าแล้วคนญี่ปุ่นทำงานมีระบบระเบียบแล้วก็ชัดเจนในการวางแผนในการทำงานในแต่ละวันนะครับแต่วันนี้ผมแค่คาดหวังส่วนตัวไงว่าอยากให้งานเสร็จแต่มันไม่เสร็จนะครับก็ไม่เป็นไรต้องรออีก1 วันก็คือวันพรุ่งนี้เขาจะมาวางให้เสร็จซึ่งพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้เดินทางมาต้องทำงานนะครับด้านหลังผมก็คือส่วนพริกของผมนะครับกำลังเติบโตอย่างสวยงามขอโชว์อีก1 รอบนะครับโอ้โหช่วงนี้มีความสุขพริกเม็ดเบิ่มเฮิ่มเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บกระเพราโหระพาไปฝากน้องๆครูมวยไทยนะฮะเก็บไปสัปดาห์ที่แล้วก็ยังกินไม่หมดเต็มตู้เย็นทั้งที่บ้านผมแล้วก็ทั้งยิมทั้ง4 สาขานะครับน้องๆครูมวยบอกว่ากินไม่หวั่นไม่ไหวสำหรับปีนี้ผมยังไม่ขายนะครับเรายังไม่ขายเราตั้งใจจะปลูกไว้กินก่อนปีหน้าเราจะเซตระบบดีๆนะครับถ้ามันมีผลผลิตออกมาเยอะเราก็จะขายนะถ้าร้านอาหารและคาเฟ่ที่ผมตั้งใจเปิดมีลูกค้าดีเราก็มีลูกค้าเยอะนะเราก็จะได้นำผักที่เราปลูกเองไปปรุงอาหารให้กับลูกค้าได้รับประทานความอร่อยของผลงานคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศญี่ปุ่นในการทำสวนผักบุ้งที่ผมบอกไปผมจะเก็บไว้ก่อนยังไม่ตัดอีก1 สัปดาห์ก็น่าจะยังไหวอยู่ผมจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงให้กับคุณมาซารุนะครับแล้วก็ทีมงานนายช่างจากเกียวโตซึ่งเขาชอบผักบุ้งไฟแดงเป็นอย่างมากตอนที่เดินทางไปที่ประเทศไทยนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมวิดีโอของผมมาถึงจุดนี้นะตอนนี้เลยถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ช่องผมมีผู้ติดตามครบ 60,000 คนภายในปีนี้เหลืออีกไม่กี่ร้อยคนนะครับปีนี้เอาแค่60,000พอเอาปีละ10,000 คน ก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บกะเพราแล้วก็โหระพาให้น้องๆครูมวยไทยก่อนนะครับวันนี้ผมทักจากทักสตอรี่ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ I've been walking down these empty streets again. I've been counting all the things I can't defend. I've been holding on to anger like a friend. I've been wondering when this feeling's gonna end. But there's a voice inside my head telling me to find my way back instead. I'm coming home to who I used to be.
fighting with the person in the glass. And I've been running from the weight of my own past. I've been searching for a reason this will last. I've been learning that some pain will always pass. But there's a voice inside my head telling me to find my way back instead. I'm coming home to who I used to be. I'm coming home to find some peace in me. I'm coming home. I'm coming home, where the heart can finally breathe. I'm coming home to who I used to be. Every step I take away from what went wrong. Every breath reminds me where I still belong. Every day I'm learning how to carry on. Every night I hear that old familiar song. I'm coming home to who I used to be. I'm coming home to find some peace in me. I'm coming home. I'm coming home, where the heart can finally breathe. I'm coming home to who I used to be. I'm coming home. I'm coming home, where my heart can find